ทุกวันนี้เมื่อคุณพิมพ์คำถามลงในกล่องค้นหาภายในไม่ถึงครึ่งวินาทีคำตอบจากทั่วโลกก็ปรากฏตรงหน้าคุณแต่ย้อนกลับไปเมื่อ 25 ปีก่อนการหาข้อมูลแค่เรื่องเดียวอาจใช้เวลาหลายชั่วโมงบางครั้งหลายวันหรือหาไม่เจอเลยด้วยซ้ำนี่คือเรื่องราวของเด็กสองคนที่โลกเคยมองว่าแปลกคนแรกแลรี่เพจเด็กชายวัย8 ขวบที่แยกชิ้นส่วนเครื่องตัดหญ้าของพ่อแค่อยากรู้ว่าทำไมมันถึงทำงานได้ผลลัพธ์เครื่องพังแต่เขาได้บทเรียนสำคัญกลับมาคนที่สองเซอร์เกย์บรินเด็กผู้อพยพจากโซเวียตในวัย 19 ปีเขาจบปริญญาตรี2 สาขาพร้อมกันด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเมื่อพวกเขาพบกันครั้งแรกที่สแตนฟอร์ดมันไม่ใช่จุดเริ่มต้นที่ราบรื่นพวกเขาไม่ชอบกันนักตั้งแต่แรกแลรี่คิดว่าเซอร์เกย์ชอบโต้เถียงเซอร์เกย์ก็คิดว่าแลรี่หัวแข็งแต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาได้เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลจากห้องหอพักที่เต็มไปด้วยคอมพิวเตอร์สู่โรงรถเช่าเดือนละ $1,700 จนกลายเป็นบริษัทที่คนทั้งโลกเรียกว่า Google วันนี้เราจะเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของอัจฉริยะทั้งสองเพื่อค้นหาความลับว่าทำไมเด็กแปลกๆเหล่านี้ถึงกลายเป็นผู้เปลี่ยนวิธีคิดของมนุษยชาติยินดีต้อนรับเข้าสู่วิธีคิดคนสำเร็จฤดูร้อนปี 1995 มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดกำลังจัดโปรแกรมปฐมนิเทศสำหรับนักศึกษา PhD ใหม่แลรี่เพจวัย 22 ปีนั่งอยู่บนรถบัสที่กำลังมุ่งหน้าไปเที่ยวซานฟรานซิสโกเขารู้สึกเหมือนปลาน้อยที่หลงทางในมหาสมุทรแห่งความรู้ของสแตนฟอร์ดในขณะเดียวกันเซอร์เกย์บรินซึ่งอายุเท่ากันกำลังทำหน้าที่เป็นไกด์อาสาเขาพูดเรื่องต่างๆด้วยความมั่นใจเหมือนคนที่รู้ทุกเรื่องในโลกแลรี่ฟังแล้วคิดในใจหมอนี่หญิงจังเลยคุณเคยเจอคนแบบนี้ไหมคนที่แค่คุยครั้งแรกก็รู้สึกว่าเฮ้อคนนี้น่ารำคาญจังเลยแต่จริงๆแล้วคนแบบนั้นอาจเป็นคนที่เปลี่ยนชีวิตคุณก็ได้เหมือนตอนที่เราไปสัมภาษณ์งานแล้วเจอเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งที่พูดมากคิดว่าน่ารำคาญแต่พอทำงานด้วยกันไปเรื่อยๆกลับพบว่าเขาเป็นคนที่ท้าทายความคิดเราและผลักดันให้เราก้าวหน้าแลรี่กับเซอร์เก้ใช้เวลาทั้งวันขัดแย้งกันเรื่องต่างๆเหมือนน้ำกับไฟแลรี่คิดแบบวิศวกรมองปัญหาแล้วแยกออกเป็นชิ้นเล็กๆเซอร์เก้คิดแบบนักคณิตศาสตร์มองภาพใหญ่แล้วหาแพทเทิร์นที่ซ่อนอยู่แต่สิ่งหนึ่งที่ทั้งคู่มีเหมือนกันก็คือพวกเขาเรียนในระบบมอนเตสซอรี่ตั้งแต่เด็กระบบการศึกษาที่สอนให้เรียนรู้ด้วยตนเองเลือกสิ่งที่สนใจและที่สำคัญไม่กลัวที่จะถามคำถามนี่คือบทเรียนแรกอย่าหลีกเลี่ยงคนที่คิดต่างจากเราเพราะบางทีความขัดแย้งก็คือจุดเริ่มต้นของนวัตกรรม1 ปีต่อมาพวกเขากลายเป็นเพื่อนสนิทกันแลรี่เริ่มทำวิจัยเกี่ยวกับโครงสร้างของเว็บไซต์เขาสงสัยว่าทำไมเวลาเราค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตผลลัพธ์ถึงไม่ตรงกับสิ่งที่เราต้องการลองคิดดูตอนนั้นคือปี 1995 การหาข้อมูลบนเน็ตเหมือนเดินหาของในตลาดจตุจักรโดยไม่มีป้ายคุณต้องเดินไปถามคนนู้นทีคนนี้ทีบางทีก็เจอบางทีก็ไม่เจอและเสียเวลาเป็นชั่วโมงแลรี่เริ่มคิดว่าถ้าเราดูที่การเชื่อมโยงระหว่างเว็บไซต์แทนที่จะดูแค่เนื้อหาเราอาจจะหาสิ่งที่ต้องการได้ดีกว่าเหมือนเวลาหาร้านอาหารอร่อยเราไม่ดูแค่ป้ายหน้าร้านว่าอร่อยที่สุดแต่เราดูว่าใครแนะนำมีคนรีวิวยังไงคนเยอะไหมยิ่งมีคนพูดถึงมากก็ยิ่งน่าเชื่อถือเซอร์เก้ที่เชี่ยวชาญเรื่องการทำเหมืองข้อมูลฟังแล้วตาเป็นประกายไอเดียนี้เจ๋งมากเราสามารถใช้คณิตศาสตร์วิเคราะห์ความสัมพันธ์ของลิงก์ได้นี่คือจุดที่ความขัดแย้งกลายเป็นความร่วมมือแลรี่มีคำถามที่น่าสนใจเซอร์เก้มีเครื่องมือที่จะแก้คำถามนั้นเมื่อคน2 คนที่คิดไม่เหมือนกันมาร่วมมือกันสิ่งมหัศจรรย์ก็เกิดขึ้น
พวกเขาเริ่มพัฒนาโปรแกรมที่เรียกว่า Backrub ชื่อมาจาก Backlinks หรือลิงก์ที่ชี้กลับมาเหมือนการนับเสียงโหวตว่าเว็บไหนน่าเชื่อถือที่สุดห้องหอพักของแลรี่กลายเป็นห้องแลบเต็มไปด้วยคอมพิวเตอร์เสียงพัดลมหึ่งๆดังไปทั้งตึกคนอื่นบ่นว่าร้อนเพราะเครื่องเหล่านี้ปล่อยความร้อนเหมือนเตาอบบทเรียนที่ 2 ความสำเร็จมักเริ่มต้นจากความไม่สะดวกสบายเราต้องยอมแลกความสุขชั่วคราวเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าแต่แล้วปัญหาใหญ่ก็เกิดขึ้นโปรแกรม Backrub เริ่มใช้แบนด์วิดต์ของสแตนฟอร์ดเกือบครึ่งหนึ่งอินเทอร์เน็ตทั้งมหาวิทยาลัยช้าลงบางครั้งล่มทั้งระบบฝ่ายบริหารเริ่มไม่พอใจแต่แลรี่กับเซอร์เก้ไม่ท้อพวกเขารู้ดีว่าตัวเองกำลังสร้างบางสิ่งที่จะเปลี่ยนโลกในขณะที่ทุกคนคิดว่าพวกเขาสร้างแต่ปัญหาพวกเขากลับมองเห็นโอกาสนี่แหละจุดคิดที่แยกคนธรรมดาออกจากคนสำเร็จมองเห็นความเป็นไปได้ในสิ่งที่คนอื่นมองเห็นแต่ปัญหาตอนนี้ลองคิดดูสิครับ ถ้าคุณต้องหาหมอเก่งๆในเมืองที่ไม่เคยไป คุณจะทำยังไง ส่วนใหญ่เราจะเปิด Google Review ใช่ไหม ดูว่าใครรีวิวกี่ดาว มีคนแนะนำเยอะไหม แต่ในปี 1996 ตอนที่แลรี่เพจกำลังคิดเรื่องนี้ โลกอินเทอร์เน็ตยังไม่มีระบบแบบนั้นเลย Search Engine สมัยนั้นทำงานแบบง่ายๆเหมือนการนับคำถ้าคุณพิมพ์คำว่าหมอเก่งระบบจะหาเว็บที่มีคำว่าหมอเก่งเยอะที่สุดปัญหาก็คือใครๆก็เขียนว่าตัวเองเก่งได้ทั้งนั้นแลรี่มองปัญหานี้แล้วคิดว่าเดี๋ยวนะในโลกวิชาการเราไม่ได้ดูว่างานวิจัยไหนบอกว่าตัวเองดีแต่เราดูว่าใครอ้างอิงงานนั้นตั้งหากนี่แหละจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่แทนที่จะดูแค่เนื้อหาเขาเริ่มดูความสัมพันธ์ลองนึกภาพง่ายๆครับถ้าหาร้านส้มตำอร่อยคุณไม่ดูแค่ป้ายหน้าร้านที่เขียนว่าอร่อยที่สุดในโลกแต่คุณจะดูว่ามีคนแนะนำไหมเพื่อนบอกไหมบล็อกเกอร์รีวิวไหมคนพูดถึงเยอะไหมยิ่งมีคนพูดถึงเยอะก็ยิ่งน่าเชื่อถือนี่คือหลักการของ PageRank ชื่อมาจาก Larry Page นั่นเองไม่ใช่เว็บเพจอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดแต่นี่ไม่ใช่แค่การนับลิงก์มันซับซ้อนกว่านั้นลิงก์จากเว็บคุณภาพสูงมีน้ำหนักมากกว่าลิงก์จากเว็บธรรมดาเหมือนการเลือกตั้งเสียงโหวตของศาสตราจารย์จากจุฬากับเสียงโหวตของเด็กป .4 ย่อมไม่เท่ากันไม่ใช่เพราะมองว่าใครด้อยกว่าแต่เพราะความน่าเชื่อถือในแต่ละเรื่องไม่เท่ากันแลรี่กับเซอร์เก้เริ่มเขียนโปรแกรม Backrub แต่พวกเขาเจอปัญหาใหญ่คือไม่มีเงินคอมพิวเตอร์ในยุคนั้นแพงมากฮาร์ดดิสก์1 กิกะไบต์ราคาหลักหมื่นแต่พวกเขาไม่ยอมแพ้พวกเขาไปขอฮาร์ดดิสก์จากอาจารย์คนนี้แรมจากอาจารย์คนนั้นเหมือนเด็กๆที่เก็บชิ้นส่วนมาประกอบหุ่นยนต์และนี่คือบทเรียนแรกคือเริ่มต้นด้วยสิ่งที่มีอย่ารอให้มีทุกอย่างพร้อมคนไทยหลายคนมักคิดว่าขอรอสักหน่อยพอมีเงินครบ1 ล้านบาทค่อยเปิดร้านหรือรอเรียนจบ MBA ก่อนค่อยเริ่มธุรกิจแต่แลรี่กับเซอร์เก้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความคิดดีๆไม่ต้องรอเงินทุนมหาศาลพวกเขาสร้างเซิร์ฟเวอร์จากชิ้นส่วนราคาถูกใส่ในกล่องที่ทำมาจากเลโก้ฟังดูตลกแต่ใช้งานได้จริงบทเรียนที่ 2 คือใช้ความคิดสร้างสรรค์แทนเงินเหมือนร้านลูกชิ้นริมฟุตบาทที่ใช้รถเข็นแทนร้านหรูสำคัญที่รสชาติไม่ใช่หน้าตาร้านแต่แล้วปัญหาใหญ่ก็มาอีกครั้ง Backrub เริ่มใช้แบนด์วิดต์ของสแตนฟอร์ดเกือบครึ่งหนึ่งอินเทอร์เน็ตของทั้งมหาวิทยาลัยช้าลงทันทีอาจารย์บ่นนักศึกษาโวยผู้บริหารเครียดใครๆก็มองว่าแลรี่กับเซอร์เก้สร้างแต่ปัญหาแต่รู้ไหมครับนี่คือสัญญาณที่ดีเวลาคุณทำอะไรที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนมันต้องสร้างความรบกวนบ้างถ้าคุณทำอะไรแล้วไม่มีใครบ่นแสดงว่าสิ่งที่คุณทำยังไม่ใหญ่พอ
บทเรียนที่ 3 คือถ้าไม่มีใครบ่นแสดงว่าคุณยังไม่ได้ทำอะไรที่สำคัญ ร้านอาหารที่ดีที่สุดมักจะมีคิวยาว ลูกค้าบ่นว่ารอนาน แต่ก็ยังกลับมากิน เพราะมันคุ้มการรอคอย เบคกรับเริ่มให้ผลการค้นหาที่แม่นยำกว่า AltaVista และ Yahoo คนที่ได้ลองใช้ประทับใจ แต่ยังมีคนรู้จักน้อยมาก แลรี่กับเซอร์เก้เริ่มคิดว่า เราควรขายเทคโนโลยีนี้ให้บริษัทที่มีอยู่ แล้วกลับไปเรียนต่อดีไหม พวกเขาเสนอขาย Excite ในราคา$1 ล้าน ถูกปฏิเสธ ลดราคาเหลือ$750,000 ก็ยังถูกปฏิเสธอีก ตอนนั้นมันดูเหมือนความล้มเหลว แต่วันนี้เรารู้แล้วว่ามันคือโอกาสที่ซ่อนอยู่ในวิกฤต เพราะถ้า Excite ซื้อไป วันนี้คงไม่มี Google บางครั้งการถูกปฏิเสธก็เป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า และนั่นก็นำพวกเขาไปสู่บทต่อไป จากนักวิจัยสู่ผู้ประกอบการ ผมจะเล่าให้ฟังว่าบางครั้งการปฏิเสธที่ดูเหมือนแย่ที่สุดกลับกลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต สิงหาคม 1998 แลรี่กับเซอร์เกย์ตัดสินใจเอาจริงเอาจัง พวกเขาต้องการเงิน$1 ล้านเพื่อพัฒนา Google แต่ใครจะเชื่อนักศึกษา2 คนที่อ้างว่าจะเปลี่ยนโลก เดวิด ฟิลโล ผู้ร่วมก่อตั้ง Yahoo แนะนำให้พวกเขาลองไปเสนอขายกับ Excite พวกเขาไปหา Excite เสนอในราคา$1 ล้าน จอร์จ เบล CEO ของ Excite ฟังแล้วสายหน้า เทคโนโลยีดีนะ แต่ราคาแพงไปหน่อย ตัวกลางอย่างวิโนด โคสลาจาก Cleaner Perkins ช่วยเจรจาลดราคาลงเหลือ$750,000 แต่เบลก็ยังคงปฏิเสธ คุณคิดว่าพวกเขารู้สึกยังไง ผิดหวัง ท้อแท้ แต่นี่คือสิ่งที่คนสำเร็จทำต่างจากคนทั่วไป พวกเขาไม่ได้มองว่าเป็นการปฏิเสธ แต่เห็นว่านี่คือการทดสอบจากตลาด เหมือนคุณไปสอบงานแล้วไม่ผ่าน คุณจะนั่งโทษตัวเอง หรือจะคิดว่าบริษัทนี้อาจไม่ใช่ที่เหมาะกับเรา แลรี่กับเซอร์เกย์เลือกคิดแบบหลัง และนั่นเปลี่ยนทุกอย่าง สิงหาคม 1998 วันที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ แอนดี้ เบคโทเชม ผู้ร่วมก่อตั้ง Sun Microsystems มาดูการสาธิตของ Google หน้าบ้านเพื่อน แลรี่เปิดหน้าเว็บไซต์ Google พิมพ์คำค้นหา ผลลัพธ์แสดงใน 2-3 วินาที มั่นยำมาก เบคโทเชมดูแค่ 5 นาที แล้วพูดประโยคที่เปลี่ยนโลก แทนที่เราจะคุยรายละเอียดทั้งหมด ทำไมผมไม่เขียนเช็คให้เลย เขาเขียนเช็ค$100,000ในชื่อ Google Inc. ทั้งที่บริษัทนั้นยังไม่มีตัวตน นี่คือบทเรียนแรก คนที่เข้าใจคุณค่าจะตัดสินใจได้เร็ว เหมือนเวลาเจอร้านอาหารอร่อยจริงๆ ไม่ต้องมีป้ายใหญ่หรูหรา แค่ลองชิมจานแรกคุณก็รู้แล้วว่าจะกลับมาอีกแน่นอน หรือเวลานายจ้างเจอพนักงานที่เหมาะสม ไม่ต้องสัมภาษณ์5 รอบ ครั้งแรกก็รู้แล้วว่าคนนี้แหละใช่เลย ขณะที่ Excite ใช้เวลาหลายเดือนคิดแล้วปฏิเสธ เบคโทเชมใช้เวลาแค่5 นาทีแล้วตัดสินใจลงทุน แต่มีปัญหา พวกเขาเอาเช็คไปขึ้นเงินไม่ได้ เพราะยังไม่มีบริษัท เช็คใบนั้นนอนอยู่ในลิ้นชักของแลรี่เป็นสัปดาห์ จนกว่าพวกเขาจะจดทะเบียน Google Inc. อย่างเป็นทางการ 4 กันยายน 1998 Google ก่อตั้งอย่างเป็นทางการในโรงรถของซูซาน โบจิสกี้ที่เมืองเมนโลพาร์ค โรงรถเช่าเดือนละ $1,700 มีโต๊ะปิงปอง พรมสีฟ้าสด และคอมพิวเตอร์ที่ประกอบจากชิ้นส่วนราคาถูก ตอนนั้นซูซานทำงานที่ Intel เพิ่งแต่งงานใหม่กำลังมีปัญหาการเงิน เลยให้เช่าโรงรถเพื่อช่วยผ่อนบ้าน เธอไม่รู้เลยว่าเธอกำลังให้ที่พักให้กับบริษัทที่จะมีมูลค่า$100,000 ล้าน นี่คือบทเรียนที่ 2 เริ่มจากที่เล็กที่สุด แต่คิดให้ใหญ่ที่สุด คนไทยหลายคนมักคิดว่าต้องมีสำนักงานหรู ห้องประชุมใหญ่ก่อนถึงจะเริ่มธุรกิจได้ แต่ Google พิสูจน์ว่าสิ่งสำคัญคือคุณภาพของผลิตภัณฑ์ไม่ใช่หน้าตาของสำนักงาน
ในโรงรัฐนั้นพวกเขาทำงานแทบ 24 ชั่วโมงต่อวัน ทุ่มเทกับการพัฒนาเว็บไซต์แบบไม่ย่อท้อ เครก ซิลเวอร์สไตน์คนแรกที่เข้าร่วมทีมเล่าว่า บรรยากาศตอนนั้นเหมือนทำสงคราม ทุกคนรู้ว่าเรากำลังสร้างสิ่งที่เปลี่ยนโลก แต่เงินเริ่มต้น $100,000 หมดเร็วมาก แม้จะมีนักลงทุนรายอื่นตามมาอย่างเจฟ เบโซสและราม สรีราม รวมกันแล้วได้ประมาณ$1,000,000 แต่การขยายธุรกิจต้องใช้เงินมหาศาล พวกเขาต้องหาเงินลงทุนรอบใหญ่ และนี่แหละคือจุดที่แยกธุรกิจที่รอดกับธุรกิจที่ร่วง 7 มิถุนายน 1999 Google ประกาศได้เงินลงทุน$25,000,000 จาก Kleiner Perkins และ Sequoia Capital 2 บริษัท VC ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่น่าสนใจก็คือ ทั้ง 2 บริษัทนี้เป็นคู่แข่งกัน และไม่เคยลงทุนร่วมกันมาก่อนเลย แต่พวกเขายอมร่วมมือเพื่อ Google เพราะพวกเขารู้ว่า Google ไม่ใช่แค่ Search Engine อีกเจ้า แต่มันคือบริษัทที่จะเปลี่ยนวิธีที่มนุษย์เข้าถึงข้อมูลไปตลอดกาล นี่คือบทเรียนที่ 3 ถ้าคุณทำบางสิ่งที่ดีจริงๆ แม้แต่คู่แข่งก็พร้อมจับมือ เหมือนร้านอาหารที่อร่อยมากจนเชฟจากร้านคู่แข่งยังต้องมากิน เพราะเขารู้ว่านี่คือมาตรฐานใหม่ที่ทุกคนต้องไล่ตาม ตอนนั้น Google มีคนเข้าใช้งานวันละ 3.5 ล้านครั้ง แต่ยังไม่มีรายได้เลยแลรี่กับเซอร์เกย์ยังลังเลว่าการมีโฆษณาใน Search Engine มันดีจริงหรือเปล่า แต่ด้วยเงินลงทุน$25,000,000 พวกเขามีเวลาได้คิดให้ลึกก่อนที่จะหารายได้ และนั่นคือบทเรียนสุดท้ายที่เราจะได้พูดถึง และแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ Google กลายเป็นหนึ่งในบริษัทที่มีอิทธิพลที่สุดในโลก แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือบทเรียนที่พวกเขาทิ้งไว้ให้เรา ใน 25 ปีที่ผ่านมา Larry Page และ Sergey Brin ไม่ได้แค่สร้างเครื่องมือค้นหา พวกเขาเปลี่ยนวิธีคิดของมนุษย์ทั้งโลก จากต้องจำเป็นต้องรู้ว่าจะหาอะไรที่ไหน วันนี้เด็กน้อยในชนบทไทยสามารถเข้าถึงความรู้เดียวกับศาสตราจารย์ที่ฮาร์วาร์ด ใครๆก็สามารถเรียนรู้ทักษะใหม่ ค้นหาโอกาส หรือแม้แต่แก้ปัญหาด้วยตัวเองได้ แต่คำถามคือ คุณจะเอาบทเรียนจากเด็กเนิร์ด2 คนนี้ไปใช้กับชีวิตยังไง 1. กล้าคิดต่างแลรี่ไม่ดูเนื้อหาเว็บ เขาดูลิงก์ เขาไม่ได้สนใจว่าเว็บนี้เขียนอะไร แต่สนใจว่ามีกี่เว็บลิงก์มาหามัน ในงานของคุณมีปัญหาอะไรที่ทุกคนพยายามแก้แบบเดิมๆแต่ก็ไม่เวิร์กลองถามตัวเองว่าถ้าเราไม่แก้ที่ตัวปัญหาแต่ไปแก้ที่ต้นตอล่ะเหมือนร้านอาหารที่ไม่ได้แข่งกันเรื่องรสชาติแต่แข่งกันที่ความเร็วหรือธนาคารที่ไม่ได้เปิดสาขาเพิ่มแต่เพิ่มประสบการณ์บนมือถือบางครั้งความแตกต่างอาจเป็นคำตอบที่คุณยังไม่กล้าลองหยิบปัญหาในชีวิตหรืองานขึ้นมา1 เรื่องแล้วมองมุมใหม่ที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลยสักครั้ง 2. เริ่มจากสิ่งที่มีอยู่แล้ว Google เริ่มต้นจากพื้นที่เล็กๆที่เช่าไว้ทำงานเดือนละ$1,700ไม่มีห้องประชุมไม่มีทีมงานพวกเขาไม่ได้รอให้ทุกอย่างพร้อมแต่เริ่มทันทีด้วยสิ่งที่อยู่ตรงหน้าในขณะที่หลายคนยังรอให้เก็บเงินได้ก่อนค่อยเริ่มรอให้เก่งพอค่อยสมัครงานในฝันรอให้สถานการณ์ดีก่อนค่อยลงมือจริงจังแต่ความจริงคือช่วงเวลาที่สมบูรณ์แบบมันไม่มีอยู่จริงหรอกครับหยิบ1 อย่างที่คุณอยากทำมานานแล้วเริ่มลงมือเลยด้วยสิ่งที่มีไม่ต้องรอให้สมบูรณ์แบบ 3. การโดนปฏิเสธอาจเป็นทางเบี่ยงไปสู่สิ่งที่ดีกว่า Excite ปฏิเสธจะซื้อ Google และนั่นกลายเป็นของขวัญที่โลกได้รับในภายหลังคุณล่ะเคยโดนปฏิเสธจากโอกาสที่อยากได้สุดๆไหมงานนั้นคนนั้นโปรเจกต์นั้นบางทีสิ่งที่ดูเหมือนเป็นจุดจบอาจแค่เป็นทางเบี่ยงที่พาเราไปเจออะไรที่ใช่มากกว่าลองนึกถึงการปฏิเสธครั้งล่าสุดในชีวิตแล้วเขียนว่าถ้าสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นฉันอาจไม่ได้เจอโอกาสอะไรต่อ 4. คิดใหญ่ได้แต่เริ่มเล็กเสมอ
Google ไม่ได้ตั้งเป้าจะเป็นแค่ Search Engine ที่เร็วขึ้น แต่จะจัดระเบียบข้อมูลของโลกทั้งหมด มันฟังดูใหญ่โตเกินจริง แต่ทั้งหมดเริ่มจากคำถามง่ายๆ ว่าทำไมค้นหาอะไรไม่เจอ แล้วคุณล่ะ ความฝันของคุณคืออะไร คุณอยากเปลี่ยนแปลงอะไรในโลก เขียนความฝันของคุณไว้ แล้วลองเริ่มจากอะไรเล็กๆ ที่คุณทำได้วันนี้เลยจำไว้นะครับ Larry Page เริ่มจากคำถามแค่ว่าทำไมค้นหาอะไรไม่เจอคำถามเล็กๆนั้นกลายเป็นเครื่องมือที่ 5,000 ล้านคนใช้ทุกวัน คุณไม่ต้องเป็นอัจฉริยะ ไม่ต้องเรียนจบสแตนฟอร์ด คุณแค่ต้องเริ่ม กล้าคิดต่าง และไม่ยอมแพ้เมื่อโลกบอกว่าทำไม่ได้ เพราะบางครั้งสิ่งที่คนทั้งโลกคิดว่าเป็นไปไม่ได้ กลับเป็นสิ่งที่โลกรอคอยมานาน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ไว้ดูอีกครั้ง และตอนหน้าเราจะพาคุณไปรู้จักกับชายที่ไม่เคยฝันจะเป็น CEO ของ Google สุนดาปิชัย